Ladies and gentlemen, I'm here right now at Wanatara Health Resort and Spa here at Pitsanulok. No, I got you there. Pitsanulok. Well, next to me here is the Khek River. And as you can see right now, the water might seem a little bit rusty because it's surrounded by the natural environment. But the current is very strong, so I don't think I can go inside and swim. But the good thing is that this would fit really well with river rafting. So just wait and see. Lam Nam Khek is situated in Pitsanulok province. It has the biggest watercourse, but also the strongest current during raining season. Tourists like to come over during raining season because it is the best time to do river rafting. You will experience over 20 cataracts. You can ask me Bob if you don't believe me. ตอนนี้เราอยู่ที่วัฒนาเฮลท์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับจุดที่เราจะมาขึ้นเรือนี่อยู่ที่ไหนครับเป็นจุดที่เรานัดพบกันเราจะนัดพบกันที่วัฒนานี้นะครับโอเคครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อขั้นตอนของการก่อนที่จะลงเราจะต้องลงทะเบียนเรื่องประกันภัยเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีรถรับตามเส้นทางหลวงหมายเลข 12 นะครับมาจนถึงที่บ้านท่าข้ามนะครับจุดเริ่มลงร่องแก่งนะครับเราสังเกตได้ว่าน้ำกับถนนเนี่ยจะเคียงคู่กันไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นทีมเซอร์วิสเนี่ยสามารถเข้าไปเทคแคร์ดูแลได้ตลอดนะครับแล้วก็ทีมเรือของเราเนี่ยจะมีวิทยุสื่อสารกับบนฝั่งมีปัญหาอะไรเข้าไปเทคแคร์ดูแลได้ตลอดนะครับตรงนี้จะเป็นข้อได้เปรียบของลำน้ำเข็กที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มล่องนะครับผ่านแก่งต่างๆนะครับมาจนถึงครึ่งทางตรงนี้เราจะเรียกว่าครึ่งทางนะครับแก่งระดับตรงนี้ก็คือแก่งระดับ1 2 3พอผ่านจากศพยางไปแล้วเนี่ยจะเป็นแก่งระดับ3 4 5ตลอดนะครับอีก7 8แก่งตรงนี้จะเริ่มยากขึ้นและอันตรายขึ้นนะครับสนุกมากก็มีอันตรายมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นแก่งระดับ3 4 5มาตลอดนะครับล่องผ่านแก่งต่างๆมาจนถึงท่าขึ้นของรีสอร์ทด้านล่างนี่เองวันนี้ก็มาโชคดีคุณตองโชคดีนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ 90%กำลังมันเลยใช่ไหมครับมันมากครับมันสุดๆแล้วครับตั้งใจมาครับผมเต็มที่เลยตรงนี้คร่าวๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่ท่าน้ำนะครับไปใส่เสื้อผ้าไปเตรียมตัวตรงนู้นอีกทีหนึ่งครับผม Looks like it's gonna be another fascinating day for me. Well, I'm not gonna be alone today because I have to take responsibility for these 3 ladies. They're gonna be river rafting with me. 3 women in 1 boat? That's impossible to take care. I'll just have to choose one of them. หลายคนบอกว่าเนี่ยลำน้ำเข็กเป็นที่ล่องแก่งที่มันที่สุดในประเทศไทยนี่จริงไหมผมว่าจริงผมว่าจริงทั้งสนุกด้วยนะครับด้วยการเดินทางสะดวกสบายไม่ต้องเดินนะครับแล้วก็ระยะทางในการล่องไม่มากเกินไปไม่เบื่อนะครับประมาณ1.5 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็ลักษณะของแก่งก็คือจะเป็นแก่งตั้งแต่ระดับ1 2 3คือเราได้ซ้อมก่อนแล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นระดับ4 5ตลอดนะเหมือนเราได้ซ้อมก่อนแล้วก็ไปพิชิตช่วงยากๆที่หลังครับผมล่องได้ถึงช่วงไหนที่ลำน้ำเข็กเนี่ยถ้าฝนตกเมื่อไหร่ก็ล่องได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ประมาณหน้าฝนของเมืองไทยก็ประมาณมิถุนาถึงเดือนตุลานะครับประมาณ5 เดือนที่จะล่องได้ครับผมแล้วผมสังเกตว่าแม่น้ำนี่ทำไมสีมันดูขุ่นๆออกสีแดงครับเป็นเหมือนบราวน์วอเตอร์นะครับก็จะเป็นคือถ้าน้ำใสเมื่อไหร่ล่องไม่ได้ทำไมครับก็คือถ้าน้ำใสเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆคือไม่มีตะกอนแต่ถ้าน้ำเป็นสีนี้เมื่อไหร่นะครับล่องได้มานั้นนะครับที่มันเป็นสีอย่างนี้เพราะว่าทางต้นน้ำของน้ำเข็กเนี่ยอยู่ทางเขาค้อทางเพชรบูรณ์นะครับทางนู้นจะมีการปลูกกระหล่ำปลูกอะไรที่หน้าดินแต่เวลาฝนตกก็เอาหน้าดินลงมาด้วยมันเลยเป็นสีนี้ครับเข้าใจแล้วครับ I don't know how many times I have participated in river rafting, but Lam Nam Khek is a very challenging and dangerous river. Everyone is expected to obey the rules. There are so many cataracts, which means that you have to be extremely careful. พายจะเป็นลักษณะตัวทีกิฟนะครับใช้หัวนิ้วโป้งมือครับสอดเข้าไปแล้วป้อมมือลงมาวิธีการพายเราก็คือจ้วงพายจากด้านหน้าดึงไปด้านหลังนะจะพายให้พร้อมก็ได้อย่างไรนะครับคู่หน้าชำเลืองดูกันคนที่2ที่3มีหน้าของตัวเองนะครับพายจะไม่ชนกันแต่ถ้าเราไม่มองอะไรครับพายคนละบกคนละเป๊กให้เรือเราจะบิดเป็นงูนะครับ
การคอนโทรลเรือก็จะลำบากนิดนึงนะฮะแล้ววันนี้จะมีคำสั่งพิเศษครับคือพายหนักๆนะตรงนั้นมีแรงเท่าไรช่วยพายนิดนึงเพราะว่าบางแก่งเราต้องส่งเรือลงไปที่เป็นม่านน้ำนะฮะถึงเมตรถึง2 เมตรนะครับวันนี้ตรงนั้นช่วยพายนิดนึงนะฮะคนที่ตกไปแล้วอันดับแรกเลยคือตั้งตีได้พยายามมองที่ในหัวและในท้ายนะครับเขาจะมีถุงเชือกนะครับโยนไปท่านพอท่านรับได้ก็พาดไหล่ครับหันหลังให้เรือนะฮะเดี๋ยวเขาจะดึงเข้านะฮะแต่ถ้าใจกล้าครับวิธีการลอยตัวครับดูขาสองข้างให้มันเสมอกับน้ำครับหันหน้าไปตามน้ำขี่แบบจักรยานเจอต้นไม้หรือก้อนหินครับใช้เท้าขี่เบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาก็ได้ I'm about to head off to my last river rafting of the year. Well, unfortunately, this is going to be my last time river rafting because the raining season is about to come to an end. But don't worry, people. There's still a lot more activities that I can show off my skills and talents. Well, are you ready to get wet and wild, just like Girls Gone Wild? แก่งเล็กที่สุดของที่นี่นะแก่งนี้เป็นแก่งซ้อมๆนะครับตรงนี้ยังสามารถพายได้ทุกท่านนะช่วงไหนอันตรายจริงๆผมใช้จับเชือกกระดูอย่างเดียวนะโอเคครับล็อกเท้าไว้ดี Prepare yourself. I will take you to the land of smiles. Here we go, baby. พายครับพายขวามาขวากลางหมอบลงมาครับขวากลางหมอบลงมาซ้ายหมอบลงไปโอเคครับคนลงมาครับลงไปเยอะๆครับซ้ายหมอบอยู่ครับ The first half of our journey consists of basic cataracts, from level 1 to level 3. The only obstacles are the sharp branches sticking out. You have to listen to the crew chief or you get injured easily. แก่งนี้คล้ายตัวแอลนะครับลงไปตรงๆแล้วเลี้ยวซ้ายช่วงที่เลี้ยวช่วยพายนิดนึงนะครับ Here we go again. Alright. There we go. Woo! Woo, yeah. Woo! พายครับพาย Wow, that was sick. I think we're halfway there. The water is really still now. Let's jump. ลองเล่นน้ำกันค่ะ งั้นโดดพร้อมกันเลยครับ จริงเหรอ ครับ เอาจริงเหรอ 1 2 เพิ่ม Check this guy out, man. เรามาว่ายตัวน้ำกัน It's a good time to wet myself out. Today is so freaking hot. The sun is killing me here. พี่นี่เราก็ล่องมาสักพักแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเจออุปสรรคโหดๆสักทีเนี่ยครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงแล้ว อันต่อไปนี้ป่ะครับ ยังครับต่อไปนี้อยู่ในระดับ2เองฮะยัง2อีกประมาณ4แก่งครับเราได้เจอระดับ4ระดับ5แน่นอนนะฮะเราอดใจกันไว้สักนิดนึง ตองคะพายดีๆนะผมฝากชีวิตไว้กับตองนะ บุ๋มครับ ผมจะดูแลชีวิตบุ๋มไว้ตลอดทางนะครับ We've come through a few simple cataracts so far, but I felt more exciting and challenging than the ones in Nakhon Nayok and Prachinburi. Where's level 5? Oh, I almost forgot to take care of the ladies. ลงแล้วแม่จ๋า ต
I don't know what to say, man. I mean, so far it's been impressive. พี่เมื่อกี้นี้แข่งเมื่อกี้นี้พอฟัดพอเบี่ยงนะ ใช่ครับยังมีแรงกว่านี้อีกนะค แร รับ งนี้ป่ะ มีครับ โอ้โห อันนี้ ยังรออยู่ ยัง เนี่ย ช่วงซ้อมอยู่นะ ไม่ เนี่ย มีอะไร ยังครับเดี๋ยวข้างหน้านี้มีสิทธิ์นะฮะถ้าเราพลาดนิดเดียวมีสิทธิ์หงายทาง อ๋ การ อ ทั้ง มี ลำ ศึกล่วงเลยใช่ไหมครับ มีสิทธิ์ล่วงกันได้ โอ้โห After this cataract, the big ones are coming up next. Just hang in there. Holy smoke! The waves were getting higher and higher. Some cataracts were flowing like a rainfall. Each of them was identified as level 4 to 5. I can even hear some loud ass screaming from the people inside the boat. ต้องเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแก่งนี้ว่ามันแรงขนาดไหน ได้เลยครับ ยังไงต้องเกี่ยวไหม โอ้เท่าที่ผ่านมา3ไฮไลท์ดูท่าทางอันนี้จะแรงที่สุดใช่ไหม ยังมีอีกแก่งหนึงครับแรงกว่านี้ อ๋อมีอีกเหรอฮะ ที่กว่าครับแต่ถ้าน้ำน้อยอะสูงถึง2 เมตรในลักษณะแบบนี้เลย ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ 80% ครับลด800 ลดมาหน่อย ใช่ครับลดมานิดนึง นี่เป็นระดับ4ป่ะ นี่ก็ถ้าน้ำน้อยถึงระดับ 5 ครับ แต่ถ้าน้ำขนาดนี้ระดับใสครับ โอเคครับ Alright ready to rock baby Just hang in there people because this is gonna be a dangerous one Heads up, people, heads up! Heads up! Head down, head down! โอเคครับคนละพายครับ Okay. Paddle. ซ้ายระวังอยู่ Come on, left, good. Oh yeah! It's gonna be a tough one, baby. Woo! Oh, นี่มีหมัดยับนะฮะ Oh, that was like a unexpected current there. That fooled me. The last cataract is judged to be at level 5 because it was around 100 meters long. I almost faltered at the end. We were somehow very lucky that the boat didn't flip over. I'll tell you what, I totally forgot about the mystery lady beside me here. So sorry, Boom. All the rivers that I've been through in Thailand, this is the chosen one. I've never seen anything so fascinating and exciting as this one. This river here is probably the best of or all-time rivers in Thailand. So if you're interested in doing some sick river rafting, then you gotta come over here, right now. See you next time.